คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งสำหรับธุรกิจรถเช่าก่อนเนาะจริงๆครับแบงค์มีประสบการณ์ในการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งในการที่เขาเรียกอะไรขายรถอยู่แล้วเกี่ยวกับการขายรถอะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอันนี้เราก็มีลูกค้าอยู่เนาะแต่ว่าก็มีลูกค้าเขาเรียกลูกค้าใหม่เหมือนกันเนาะก็คือทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งสำหรับรถเช่าเหมือนกันซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเป็นลูกค้าใหม่เราก็ต้องวางแผนแล้วก็เริ่มทำเนาะจริงๆก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแหละครับแล้วรู้สึกว่าธุรกิจรถเช่าเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะแล้วก็มีความแตกต่างเขาเรียกแตกต่างจากเขาเรียกอะไรแตกต่างจากธุรกิจที่เป็นขายรถพอสมควรเลยค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างแบบดูแปลกใหม่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นธุรกิจรถเช่าเนี่ยการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยสำหรับเริ่มแรกเลยนะว่าควรจะทำโฆษณาด้วยเครื่องมืออะไรก่อนเนี่ยเพื่อไม่ให้ละลายงบทิ้งนะไว้สำหรับเป็นไอเดียในการทำโฆษณาในระดับเบื้องต้นแล้วกันเนาะอันนี้เราจะแบ่งหัวข้อเป็นใกล้ๆเป็นประเภทของรถให้เช่าแล้วกันนะครับจะได้แบบฟังกันง่ายๆเนาะอันดับแรกเลยนะครับคือกลุ่มรถเช่าทั่วไปนะครับท่องเที่ยวรถส่งสนามบินอะไรพวกนี้รถส่งสนามบินด้วยนะก็คือเริ่มต้นจาก Search ใน Google Ads เนาะอันนี้เราค่อนข้างแนะนำนะครับประเภทของรถในกลุ่มพวกนี้มักจะเป็นรถเก่งทั่วไปเป็น SUV บ้างหรือรถตู้บ้างอะไรพวกนี้ครับรวมไปถึงพวกรถลิโมซีนด้วยนะครับที่รถรับส่งสนามบินอะไรพวกเนี้ยที่เน้นเรื่องของการเช่าเพื่อขับเองแล้วก็ท่องเที่ยวเป็นหลักเนาะในระยะแบบประมาณหนึ่งสั้นๆไม่ยาวมากอะไรพวกเนี้ยครับเนื่องจากว่ากลุ่มคนเช่ารถเหล่านี้จะเขาเรียกมีดีมานมีความต้องการเป็นดีมานไดรเวนเนาะมีความต้องการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหาเช่ารถที่ไหนดีแค่นั้นแหละอีกทั้งมองหาประเภทรถกับโปรโมชั่นที่ต้องการเนาะสิ่งที่รู้สึกว่าเรารู้สึกแนะนำให้ทำเนาะว่าทำก่อนอันดับเป็นแรกๆเลยก็คือโฆษณาในนี้ก็คือ Search ใน Google Ads อย่างที่แบงค์บอกไปว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี้ยว่าขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่หาว่ารถแบบไหนราคาที่เหมาะสมเท่านั้นเองเราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะครับดังนั้น Search ใน Google Ads อย่างเงี้ยก็ยังดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดนะครับควรเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วก็อย่าลืมว่าการทำเซิร์ชหรือโฆษณาใน Google Ads ก็ต้องมีเว็บไซต์ด้วยเนาะก็มีเว็บไซต์สวยๆนะครับรองรับให้เพื่อลูกค้าเนี่ยเข้าไปอ่านในเบื้องต้นเนาะว่าเรามีรถอะไรบ้างถ้ามีในระบบจองในเว็บไซต์ด้วยไงก็นับ conversion ได้หรือถ้าบางคนจองในเว็บไซต์ไม่ได้ก็ให้กดปุ่มที่แอดไลน์เพิ่มเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับก็นับ conversion ในนั้นเอาอะไรพวกเนี้ยจากนั้นค่อยขยับขยายในการทำโฆษณาในแพลตฟอร์มอื่นๆต่อไปซึ่งแพลตฟอร์มอื่นอาจจะเป็นพวกฝั่ง Meta เนาะเราก็แนะนำให้ทำตรงนั้นเหมือนกันแต่ว่าในเริ่มแรกแนะนำค่อนข้างทำ Search ใน Google Ads เพราะว่ามีดีมานด์อยู่แล้วรู้ด้วยว่าตัวเองจะไปจังหวัดไหนจะไปยังไงใช่ไหมอยากได้รถอะไรในเบื้องต้นส่วนใหญ่คือตัดสินใจเรื่องราคาเท่านั้นแหละประมาณนั้นเนาะเพิ่มอีกนิดนึงละกันทิปที่ควรรู้นะครับควรเน้นคีย์เวิร์ดที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเนาะหรือใช้ภาษาอื่นเพื่อเจาะกลุ่มคนต่างชาติไปเลยกลุ่มลูกค้ากลุ่มเนี้ยมักจะค้นหาด้วยคำที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเช่นรถเช่าเชียงใหม่ก็จะมีแบบเว้นวรรคเว้นเรียบร้อยเลยรถเช่าเชียงใหม่รถเช่าจังหวัดเชียงใหม่อะไรเงี้ยเช่าเอาผ่านขับเองดังนั้นเนี่ยพยายามใช้คีย์เวิร์ดที่ตามด้วยสถานที่หรือระบุรุ่นรถไปได้เลยเหมือนกันเนาะเพราะว่าตรงนี้พอเราระบุที่ค่อนข้างสเปซิฟิกตรงนี้นิดนึงเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะเหมือนคัดกรองคนเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยคนอยากได้รถรุ่นนี้เรามีให้เช่าไงใช่ไหมหรือว่าถ้าเช่ารถที่เชียงใหม่เรามีบริการให้เช่าที่เชียงใหม่ตรงนี้เหมือนกันแล้วถ้าอยากได้กลุ่มลูกค้าต่างชาติก็สามารถทำโฆษณาด้วยภาษาอื่นๆตามความเหมาะสมได้เลยเนาะเช่นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าใช้คำคีย์เวิร์ดพวกนี้ครับก็สามารถใส่เป็นภาษาอังกฤษญี่ปุ่นจีนที่เราต้องการได้เลยแต่ว่าภาษาที่แสดงโชว์ใน Google Ads ที่เป็นเสิร์ชเราก็สามารถใส่ภาษานั้นได้เหมือนกันนะเพื่อขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้นแต่ว่าอันนี้อีกนิดนึงถ้าเป็นภาษาต่างประเทศไม่ค่อยให้เฉพาะเจาะจงมากจะกลับกันกับภาษาไทยละภาษาไทยคือเฉพาะเจาะจงมากๆก็คือแบบรถเช่ารุ่นใช่ไหมตามด้วยจังหวัดก็ได้หรืออะไรเงี้ยหรือรถเช่าตามด้วยจังหวัดแต่เป็นภาษาอื่นๆปุ๊บเนี่ยคนเซิร์ชมันน้อยอยู่แหละภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาแม่ในไทยก็คือภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยเนี่ยกลายเป็นว่า car rental เชียงใหม่ก็พอแล้วหรือ car rent ก็เพียงพอแล้วยิ่งภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเนี่ยโอ้โห
ใช้คำว่าที่แปลว่าเช่ารถพอแค่นั้นไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าสเปซิฟิกมากเพราะว่ายิ่งสเปซิฟิกมากคนมันเซอร์นอกอยู่แล้วสเปซิฟิกมากคนมันก็แบบไม่เจอเราถูกปะมันจะวิธีการคิดมันจะกลับกันนิดนึงนะถ้าใช้ภาษาไทยคือคัดกรองใช่ปะแต่ใช้ภาษาต่างชาติในไทยผมเนี่ยกลายเป็นว่าขอคำแมสนิดนึงละกันอีกนิดนึงอย่าลืมว่าหน้า landing page เนี่ยในเว็บไซต์นั้นก็ควรมีภาษานั้นรองรับด้วยนะครับควรมีคนที่ภาษาสื่อสารภาษานั้นๆได้ด้วยนะครับเพราะว่าการเช่ารถเนี่ยจำเป็นต้องติดต่อสื่อสารกันมันมีรายละเอียดอยู่แล้วเนาะต้องขอพาสปอร์ตขอนู่นขอนี่มันมี requirement ระดับหนึ่งละกันประมาณนี้ต่อมาหัวข้อที่2กลุ่มรถหรูเนาะรถสปอร์ตรถหายากอันนี้ก็คือมีคนให้เช่าเหมือนกันนะพวกรถพวกนี้แต่ว่าอันนี้จะแตกต่างนิดนึงเราแนะนำให้เริ่มจากพวกกลุ่ม Meta Ads ในส่วนที่เป็น Message หรือ Lead เป็นหลักนะครับเพราะว่ากลุ่มของรถหรูรถสปอร์ตเนี่ยรถกลุ่มเนี้ยเป็นรถที่ปริมาณคนเช่าอาจจะไม่ได้เยอะใช่คำว่าน้อยนะน้อยไม่เยอะหรอกเป็นกลุ่มคนที่คนเช่าเนี่ยค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะแล้วก็จุดเด่นของการเช่ารถหรูเนี่ยราคาเช่าต่อวันเนี่ยมันค่อนข้างแพงเนาะมันไม่เหมือนพวกดีมานด์ไดเวนที่อยู่แบบแรกนะครับแล้วก็การเช่าเนี่ยก็จะแตกต่างจากแบบแรกเพราะว่าการเช่ารถหรูเนี่ยมักจะถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เป็นหลักเนาะเพราะว่าเฮ้ยคนอยากลองขับดูก่อนเพราะว่าโอเคอาจจะไปซื้อรถรุ่นที่คล้ายๆกันหรือเช่าไปเพื่อจุดประสงค์บางอย่างเช่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเพื่อที่จะเช่าไปขับเลยก็ได้เช่าไปเป็นพร็อพเช่าไปเป็นพร็อพในการทำธุรกิจบางอย่างเช่าเป็นพร็อพในการถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายอย่างใช้คำว่ามันไม่ได้แบบว่าเช่าเพื่อขับจากอีกจุดนึงไปยังจุดนึงใช้คำนั้นละกันเป็นอย่างนั้นเลยเนาะก็คือเขาเรียกบางมันมีหลายอย่างมากๆแบบเช่าไปแบบพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยประกอบงานอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยก็มีเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นการขับเคลื่อนด้วยที่ค่อนข้างอารมณ์ระดับหนึ่งใช่ไหมว่าอารมณ์ระดับหนึ่งเนี่ยแล้วก็คนเช่าปริมาณที่จะหาคนเช่าเนี่ยน้อยเนาะเราก็เลยแนะนำว่าเครื่องมือที่ควรจะเริ่มแรกเลยคือ Meta Ads นะเพื่อให้ได้ข้อความแล้วก็ lead แล้วรวมถึง awareness ด้วยนะครับเครื่องมือแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะมากๆกับการทำ digital marketing รถเช่าพวกรถหรูรถสปอร์ตอะไรพวกเนี้ยก็คือ Meta Ads นะก็คือทำโฆษณาโดยไปลงไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram เองก็ตามเนี่ยได้เมสเซจได้ข้อความแล้วก็ได้ lead เนื่องจากคนกลุ่มเนี้ยเนาะค่อนข้างมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับการที่เขาจะมาเซิร์ชเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ว่าเซิร์ชวอลลุ่มมันต่ำเนาะเพราะฉะนั้นเราหาอะไรที่มันกระจายแล้วไปหาคนได้เลยนะจะดีกว่านะครับแล้วก็เป็นการเช่าที่เรื่องของเน้นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ภาพลักษณ์เป็นหลักนะจะต่างจากแบบแรกที่เน้นใช้งานโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะจำเป็นหาคนกลุ่มเนี่ยเราเลยต้องทำโฆษณาที่เน้นเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูดีเนาะทำวิดีโอให้มันออกมาสวยๆแล้วก็แอดพวกเนี้ยส่งไปหากลุ่มคนกลุ่มเนี้ยให้เจอนะก็คือมุ่งเน้นของเรื่องของให้ได้ข้อความแล้วก็ได้ลีดนั่นเองนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลแล้วก็ติดต่อกับเพื่อเช่ารถเนาะอันนี้ทิปส์นิดนึงก็คือสิ่งที่ควรรู้นะครับก็คือเน้นแอดแบบสวยหรูดูแพงเน้นกระตุ้นอารมณ์นะเพิ่มภาพลักษณ์อะไรพวกเนี้ยครับส่วนครีเอทีฟอะไรพวกเนี้ยอย่างที่แมงบอกไปแล้วว่าเฮ้ยมันต้องแบบภาพลักษณ์มันต้องดูดีเป็นพิเศษมันไม่ใช่เรื่องราคามันอาจจะมีผลบ้างแต่ว่าต้องเน้นแบบภาพลักษณ์ดีสวยดูแพงอะไรพวกเนี้ยให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเป็นหลักเนาะแล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นถ้าเราเริ่มจาก Meta Ads ไปแล้วเนี่ยแล้วโอเคเราต้องการขยายไปยังงบอื่นๆเนาะก็ลองทำพวก awareness เน้นโฆษณาที่เป็น view หรือ engagement ใน Meta Ads เหมือนกันได้หรือแม้กระทั่งเพิ่มในช่องทางอื่นๆที่เน้นการขับเคลื่อนด้วยวิดีโออะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งรูปสวยๆอย่างวิดีโอเนี่ยก็เป็น TikTok Ads เนาะหรือแม้กระทั่ง Google Ads ที่เป็น YouTube อะไรพวกเนี้ยเพื่อสร้างการรับรู้เกิดภาพลักษณ์แบรนด์ที่ดีกับเรามากยิ่งขึ้นเนาะตรงนี้ก็แนะนำตรงนี้ค่อนข้างแบบทำแนะนำว่าครีเอทีฟต้องดูดีว่างั้นเถอะต่อมากลุ่มที่3แหละคือกลุ่มรถเช่าระยะยาวเป็นรายเดือนหรือรายปีอันนี้จะแตกต่างมากๆคือเป็นกลุ่มที่เน้นกลุ่มธุรกิจองค์กร B2B แล้วก็อาจจะมีคนทั่วไปบ้างเนาะกลุ่มรถเช่าระยะยาวรายเดือนรายปีเนี่ยโดยลักษณะรถจริงๆมันมีหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นพวกรถกระบะรถตู้อะไรพวกนี้ก็มีนะแล้วก็รวมถึงรถเก่งอะไรพวกนี้แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆโดยปกติแล้วมันจะเป็นกลุ่มองค์กรแล้วก็กลุ่มธุรกิจแต่ว่ากลุ่มลูกค้าทั่วไปเดี๋ยวนี้มันก็มีนะรถเช่าที่เป็นเช่าระยะยาวๆเป็นรถเก่งทั่วไปเพราะรู้สึกเดี๋ยวนี้ก็คือคนที่เป็นรถเช่าโดยเฉพาะพวกรถ EV อะไรพวกนี้
เขาก็อยากจะเช่าระยะยาวมากกว่าที่จะซื้อเนาะเพราะมูลค่าของรถ EV มันแบบพอใช้ไปนานๆบางคนก็ยังไม่รู้นะว่ามูลค่าที่แท้จริงที่ใช้ไปแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ไม่เหมือนพวกรถสันดาปรถไฮบริดอะไรพวกนี้เนาะเขาก็ต้องมาดูตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มองค์กรกลุ่มธุรกิจเนี่ยเช่ารายเดือนรายปีเนี่ยคนที่เปิดบริษัทเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้ว่าการซื้อรถเนี่ยมันจะมีข้อแม้ยุบยับพอสมควรในการที่จะลดหย่อนภาษีอะไรพวกนี้นะแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของการเช่าปุ๊บเนี่ยมันเป็นจ่ายเป็นฟิกคอสและสามารถนำเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ที่ความยุ่งยากมันต่ำกว่าใช้คำนี้แล้วกันอันนี้หลายคนถ้าให้รันธุรกิจอยู่แล้วพอทราบนะฮะเป็นเรื่องของสิทธิทางภาษีอะไรพวกนี้แล้วกันแน่นอนว่าพวกเนี้ยพอเป็นกลุ่มเช่าระยะยาวรายเดือนรายปีอะไรพวกเนี้ยครับเครื่องมือที่รู้สึกว่าแบงค์ค่อนข้างแนะนำมากๆเนาะอันนี้ค่อนข้างแนะนำในพาร์ทของ Google Ads เหมือนกันในส่วนที่เป็น Search กับ Performance Max เนาะอันนี้เริ่มต้นถ้าคนยังไม่เคยทำอะไรเงี้ยเนื่องจากลูกค้าเป็นแบบองค์กรคนที่ค้นหาเนี่ยบอกเลยว่าคนที่เช่นจะเป็นฝ่ายจะซื้อเลขาหรือว่าคนที่มีเจ้าของธุรกิจเองที่มีความต้องการอยู่แล้วเห็นไหมพอมันมีดีมานด์ปุ๊บมีความต้องการอยู่แล้วสิ่งที่ค้นหาเพิ่มเติมก็คือฉันจะสามารถเช่ารถระยะยาวได้ที่ไหนบ้างแค่นั้นเองก็คือแบบว่าเช่ารถระยะยาวเช่ารถรายเดือนเช่ารถรายปีเหมือนกันเลยวิธีการคิดก็คล้ายๆกันอาจจะเติมรุ่นรถไปด้วยก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แบงก์ก็จะแบบไม่ค่อยได้เติมรุ่นรถนะเพราะอันเนี้ยมันค่อนข้างต้องดูก่อนว่ามันไม่เชิงว่าสเปซิฟิกว่าเรามีรถอะไรให้บริการบ้างถ้ารถเราค่อนข้างครอบคลุมระดับหนึ่งแบงก์ก็จะแบบไม่ค่อยใส่เขาเรียกอะไรรุ่นรถละเพราะว่ายกเว้นแบบว่าลูกค้ามีบัดเจ็ตเยอะๆแล้วอาจจะแยกเป็นรุ่นรถได้ถ้าไม่ถึงว่าเป็นแยกเป็นรายรุ่นรถนะแยกเป็นแบบว่ากลุ่มรถละกันถ้ามันแบบเอาผ่านอะไรเงี้ยเราก็แยกไปว่าเฮ้ยเช่ารถเอาผ่านรายเดือนมีบ้างเช่ารถตู้รายเดือนมันก็ถือว่าเราถือว่าเซกเมนต์มันใกล้กันละกันมันอาจจะไม่ใช่รถเก่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งถ้าเป็นรถเก่งอาจจะจัดไว้อีกกลุ่มหนึ่งละกันตรงเนี้ยนะคือพูดง่ายๆพวกเซิร์ชเนี่ยเราชอบเซิร์ชตรงที่ว่ามันอยู่เขาเรียก bottom funnel แล้วนะคืออยากจะดักคนซื้อแล้วดักคนซื้อแล้วสิ่งที่ค้นหาแล้วก็โผล่ออกมาทันทีนะครับแล้วก็อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Google Ads ที่เป็น performance max นะครับเพราะว่าข้อดีของ performance max เนี่ยช่วยกระจายโฆษณาของเราไปยังทุกช่องทางของ Google เลยก็คือไม่ว่าจะเป็นที่องค์กรตอบโจทย์เนาะ Gmail อะไรพวกเนี้ยแม้กระทั่งคนที่ใช้ Google Maps อยู่ด้วยอะไรพวกนี้ Google Search ก็ไปนะ Display ก็ไป YouTube ก็ไปนะนั่นหมายความว่าโฆษณาของเราเนี่ยจะโผล่ในส่วนสำคัญอย่าง Search ที่เรากล่าวไปแล้วก็คือไปด้วยกันเหมือนกันรวมไปถึง Google Maps ด้วยเพราะบางทีลูกค้าของเราอาจจะรู้ว่าเฮ้ยโชว์รูมหรือสำนักงานเราอยู่ที่ไหนบางทีหลายคนเนี่ยก็ Search บน Google Maps แล้วว่าเฮ้ยรถเช่ารถอะไรมันก็จะไปโผล่อยู่เหมือนกันตรงนี้เหมือนกันนะเพราะลูกค้าองค์กรก็ต้องการความน่าเชื่อถือเป็นหลักเนาะก็ต้องมีหลายๆที่รถเช่าบางที่ก็ต้องมีหน้าร้านแหละต้องมีหน้าโชว์รูมระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เนาะก็พอเรื่องของความมี Google Map เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย performance max เนี่ยก็จะเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ตอบโจทย์เหมือนกันจริงๆเซิร์ชก็ตอบโจทย์แหละเซิร์ชก็บอกว่าให้มันไปโชว์ใน Google Map ได้เหมือนกันนะทิปอีกนิดนึงละกันความเชื่อถือต้องมานะเว็บไซต์เนี่ยเลยจำเป็นนะครับแน่นอนว่าการที่เราทำโฆษณาใน Google Ads เนี่ยแบงค์บอกหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยมันจำเป็นมากๆที่ต้องมีเว็บไซต์เนาะแต่ว่าเว็บไซต์สำหรับการเช่ารถระยะยาวเนี่ยจะแตกต่างจากเว็บไซต์ที่เช่ารถทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจะเน้นเรื่องของภาพลักษณ์น่าเชื่อถือแล้วกันในเว็บไซต์เนี่ยมันจะดูแบบมันดูเป็นองค์กรระดับหนึ่งนะฮะแล้วหน้าเว็บไซต์อาจจะมีว่ารถแบบไหนให้เลือกเช่าได้บ้างรวมไปถึง testimonial ว่าอ้างอิงจากลูกค้าองค์กรอื่นๆที่เคยใช้บริการของเราช่วยให้น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นรวมถึงราคาเบื้องต้นเนี่ยคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเช่ารถเนี่ย1 เดือนราคาเท่าไหร่ถ้าเป็นรายปีประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นราคาที่บอกเป็นเรนจ์ก็ได้บางคนเข้าใจนะเพราะว่าพวกนี้มันมีการเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะนะเมื่อกี้เราพูดถึง3เรื่องไปแล้ว3กลุ่มรถไปแล้วเนาะต่อมาก็คือเป็นกลุ่มเรื่องของ local SEO ละกันที่แบงค์บอกเลยก็คือทุกหลายๆที่ละกันแล้วก็แน่นอนว่าจะต้องใช้เหมือนกันว่าการทำ local SEO จะทำให้ลูกค้าเจอเราง่ายขึ้นแล้วก็อย่าลืมเรื่องของ CRM นะเพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำเนี่ยเนื่องจากว่าธุรกิจรถเช่าเนี่ยค่อนข้างมีความจำเป็นที่จะต้องมีหน้าร้านเข้าใจว่าบางที่อาจจะแบบไม่มีก็เยอะนะเพราะว่าแบบส่งรถที่หน้าที่แบบจุดนัดพบอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าพอเป็นเริ่มรันเป็นธุรกิจจริงจังแล้วอะ
พอมันมีหน้าร้านมีโชว์รูมที่แบบไว้สำหรับเช่าอ่ะลูกค้าที่ตัดสินใจแบบปุบปับหรือมาอะไรเงี้ยจะค้นหาเราเจอขึ้นได้ง่ายเนาะเพราะว่าพอเราไปอยู่ในแมปของ Google Map เอง Apple Map เองหรืออะไรพวกเนี้ยก็ใน local SEO ก็จะช่วยตรงนี้ได้เหมือนกันค้นหาเราเจอได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าการค้นหารถเช่าเนี่ยก็คนใน Google Map ค่อนข้างเยอะแบงก์ก็เป็นนะเราไปจริงๆเราไม่ต้องเป็นไปเที่ยวไปต่างประเทศกันนะเราเที่ยวในประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราแบบอยู่ในกรุงเทพเราอยากไปเชียงใหม่เราอยากเช่ารถขับเองเราก็แบบเซิร์ชแล้วใน Google Map ว่าเช่ารถขับที่ไหนได้บ้างบางเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะยิงแอดอยู่บนเมตาเนาะแต่ว่าชอบลืมในพาร์ทของ Google รวมถึงที่เป็น local SEO ด้วยการทำแบบออร์แกนิกก็ช่วยได้เหมือนกันนะอะไรพวกนี้เหมือนกันเนาะรวมไปถึงการทำพวกบล็อกแล้วก็ SEO จริงๆนี่มันผสานกันไปกับ local SEO ได้ด้วยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเมื่อกี้ก็คืออีกนิดนึงแล้วกันก็คืออย่าลืมพวก CRM นะครับแบบไม่ต้องแบบโห CRM แบบหรูหราใหญ่โตค่าบริการแพงๆคุณไม่ต้องอะไรขนาดนั้น CRM แบบง่ายๆในไทยเนี่ยนิยมใช้กันก็คือ Line OA นี่แหละให้ลูกค้าแอดไว้นะครับว่าธุรกิจรถเช่าเนี่ยคือหลายคนที่มาทำงานแล้วมาเช่ารถบ่อยๆหรือบางทีลูกค้าองค์กรเนี่ยก็จะมีการซื้อซ้ำค่อนข้างสูงนะอันนี้จะแตกต่างนิดนึงจากการเช่าเพื่อท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าท่องเที่ยวบางทีนานๆไปทีเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นแบบว่าเช่าแบบลูกค้าองค์กรปุ๊บหรือว่าคนที่เช่าเพื่อในการใช้งานธุรกิจจริงจังระดับหนึ่งเช่นแบบว่าเป็นบางคนเป็นเซลล์อย่างเงี้ยเข้าใจบางทีก็ต้องมีรถเข้าใจได้แต่ว่าบางทีเขาก็ต้องเช่าเพื่อที่จะใช้บริการบ่อยๆหรือซ้ำไว้แบบเช่าซ้ำๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้เพิ่มเพื่อนบนไลน์ไว้ทำCRM บนไลน์เนี่ยค่อนข้างแบบในไทยเนาะก็ค่อนข้างเห็นผลค่อนข้างชัดบอร์ดแคสไปบ้างอะไรพวกเนี้ยก็อย่าลืมเขาเรียกว่าทำให้คนไม่ลืมเรามีโปรโมชั่นบ้างถ้าเรามีรถที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าก็ใช้ CRM แบบจาก Line OA หรือพวกเนี้ยครับบอร์ดแคสโปรโมชั่นมีรถใหม่โปรโมชั่นช่วงโลอะไรนะโลซีซั่นก็แล้วแต่เช่านานกว่านี้เช่าหลายเดือนแถมรถมีส่วนลดอะไรก็ว่ากันไปพวกเนี้ยทำให้คนรีพีทซื้อซ้ำได้ลูกค้าขายลูกค้าเก่าง่ายกว่าลูกค้าใหม่นะเอาจริงๆตรงนี้ครับเรามาสรุปเนาะว่าธุรกิจรถเช่าเนี่ยควรเริ่มต้นจากโฆษณาเครื่องมืออะไรก่อนจริงๆครับเราถึงบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจของเราเนี่ยรถเช่าเนี่ยว่าเราให้บริการรถเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแล้วเราค่อยไปปรับโฆษณาตามนั้นก็คือเราไปเริ่มต้นใช้ในสิ่งที่ในบางอย่างก่อนได้เนาะไม่จำเป็นต้องแบบทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเอาทุกเครื่องมือไม่งั้นงบก็บานหมดใช่ไหมงบมันก็บานไปเราเลือกสิ่งที่รู้สึกว่ามันแมทช์กับเรามันเหมาะกับเราลงด้วยเงินที่โอเคใครที่มีเงินพร้อมการตลาดค่อนข้างดีก็สามารถอัดเงินได้ค่อนข้างเยอะเนาะแต่โอเคถ้าใครแบบว่ามีบัตเจ็ตที่ค่อนข้างจำกัดไทยมากๆระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างแนะนำว่าเฮ้ยเริ่มต้นไปตามนี้ก่อนละกันแล้วถ้ามันดีมีลูกค้าเข้ามาจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยค่อยขยายเนี่ยก็โอเคนะสำหรับเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนาะเพราะว่าการบริหารบัดเจ็ตหรือการบริหารงบประมาณการทำโฆษณาเนี่ยมันต้องทำแบบค่อนข้างทันฉลาดทำให้ประสิทธิภาพออกมาสูงสุดนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้กันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับ Digital Break Time Podcast ครับสวัสดีครับ